เราใช้ผ้าที่1ก่อนนะครับผ้าอันที่1การเช็ดครับมันจะเปียกๆหน่อยนะครับผ้าที่1เสร็จก็ใช้ผ้าตัวที่2ครับอันที่2ขอบไม่ต้องไปเช็ดนะครับเราติดฟิล์มเราไม่ได้ติดขอบเช็ดให้ทั่วครับ1กับ2จะต่างกันคือ1จะเป็นเหมือนผ้าเปียกครับส่วน2มันจะเป็นแบบผ้าแห้งค่อยๆไล่ไป3ก็จะเป็นตัวสติกเกอร์นะครับจะเห็นว่ามันมีเป็นเม็ดฝุ่นอยู่แล้วก็เอาฝุ่นให้แสงมันส่องผ่านมาครับมันจะมองเห็นฝุ่นได้ชัดมากผ้าชนิดที่2นี้จะใช้ทำความสะอาดได้ดีนะครับถ้าเช็ดให้ทั่วฝุ่นก็จะน้อยหน่อยมันจะเป็นเศษผงขาวๆเล็กๆครับพยายามสังเกตให้ดีถ้าแสงส่องมามันก็จะเห็นง่ายหน่อยครับเสร็จแล้วเราก็จะลอกฟิล์มก็จะเป็นฟิล์มแบบนี้ครับเราเริ่มติดจากฝั่งหัวก่อนเล็งให้ดีค่อยวิ่ง
ค่อยๆไล่ฟองอากาศนะครับแล้วก็ไล่เช็คให้ดีๆครับมีฟองอากาศไหมฟองอากาศไม่มีนะเสร็จแล้วครับเรียบร้อยก็จะเข้ารูปประมาณนี้ครับiPhone 11 Pro Max ก็ผมมองว่าก็ยังไม่ต้องรีบร้อนนะครับเพราะว่า
ถ้าอย่างผมเองนี่มองว่า11 Pro Max นี่ก็ยังถือว่าคุ้มมากๆครับสำหรับการใช้งานนะครับผมแล้วก็เรื่องกล้องโหมดความมืดอาจจะดีกว่าอยู่แต่ว่ามองว่ายังไงซักก็มันยังไปได้ไม่สุดนะครับผมว่าน่าจะปรับปรุงได้ดีกว่านี้อีกครับสำหรับตัว12 Pro Max ครับ